ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU Lab Pass Physics Lab Safety นะครับ Lab Safety ในที่นี้คือไม่จำเป็นต้องเฉพาะเกี่ยวข้องกับ Lab Physics เท่านั้นแต่เป็นเรื่องทางกายภาพต่างๆที่ประกอบไปด้วยกลศาสตร์และความร้อนแสงสารกัมมันตรังสีและไฟฟ้านะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของกลศาสตร์กันก่อนเลยแน่นอนในที่นี้เราไม่ได้ตั้งใจจะทำซิกมา F เท่ากับ MA หรือกฎของนิวตันต่างๆแต่ถ้าห้องรกขนาดนี้คงไม่ดีแน่เราอยากจะจัดระเบียบให้กับห้องปฏิบัติการของเราให้สามารถทำการทดลองต่างๆได้อย่างสะดวกสบายนะครับอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่มีโอกาสที่จะล้มหรือที่จะกลิ้งได้ก็ยึดให้เรียบร้อยอยู่กับที่ถังแก๊สตัวอย่างเช่นนะครับควรจะล่ามโซ่ให้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์อะไรต่างๆหรือว่าชิ้นส่วนอะไรต่างๆที่สามารถกลิ้งได้ก็ควรจะใส่ภาชนะที่เหมาะสมถูกต้องสิ่งที่สำคัญก็คือน้ำเครื่องดื่มอาหารต่างๆนะครับห้ามนำมาวางไว้บนโต๊ะเป็นอันขาดนะครับรักษาโต๊ะให้มีระเบียบเรียบร้อยตลอดอุปกรณ์บางชนิดสร้างความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นในอุปกรณ์เช่นนี้ก็ควรจะต้องมีการสวมเครื่องป้องกันที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหรือถุงมือก็ตามนะครับและในกรณีที่มีโอกาสที่จะเกิดประกายไฟหรือทำให้เกิดไฟไหม้ได้ก็ต้องรู้วิธีใช้เครื่องดับไฟนะครับและต้องรู้ด้วยนะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวข้องกับความร้อนหลักๆก็แน่นอนเป็นเรื่องของเทอร์โมมิเตอร์ด้วยความที่เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยทำจากแก้วนะครับโดยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่สารภายในเป็นประหลอดถ้าเกิดกรณีที่มีการแตกหักเราจะต้องจัดการเรื่องของประหลอดเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างยิ่งเลยอย่าให้เกิดการแตกถัดมานะครับเป็นเรื่องของแสงและเลเซอร์นะครับเราสามารถมองเรื่องของแสงเนี่ยออกเป็น3ส่วนนะครับเพื่อให้ง่ายก็คือดูที่แหล่งกำเนิดดูที่ตัวแสงเองแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับหลักการเริ่มต้นเบื้องต้นที่ทุกคนควรทราบก็คืออย่ามองแหล่งกำเนิดแสงด้วยตาเปล่าเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากเพราะว่าอาจจะทำอันตรายต่อดวงตาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลนส์ตาและเรตินานะครับและถ้าเกิดเป็นแสงเลเซอร์ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าแสงเลเซอร์แบ่งเป็นคลาสต่างๆมากมายตั้งแต่คลาส1ถึงคลาส4นะครับแล้วก็มีคลาสย่อยต่างๆมีอันตรายน้อยไปอันตรายมากว่ากันไปแต่หลักการเบื้องต้นที่ทุกคนควรจะยึดถือเอาไว้เป็นหลักคือเหมือนเดิมครับอย่ามองไปที่แหล่งกำเนิดแสงด้วยตาเปล่าเป็นขาดครับอุปกรณ์ที่ควรจะใช้ในกรณีที่ความเข้มแสงสูงๆมากก็คือแน่นอนครับต้องใส่แว่นตากันเอาไว้แล้วสิ่งที่เราควรทำก็คือเราต้องรู้นะครับว่าแสงที่เราต้องใช้นี่เป็นแสงคลื่นความถี่อะไรนะครับเพราะว่าคลื่นความถี่หลายๆคลื่นเราเองไม่สามารถเห็นได้อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ให้กำเนิดแสงเองเนี่ยหลักๆแน่นอนอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เราถือว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องตรวจสายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟต่างๆว่ามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นอย่าพยายามแก้ไขด้วยตนเองนะครับให้ถามผู้ชำนาญและให้ผู้ชำนาญเป็นผู้จัดการนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่ทุกคนต้องทำนะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของกัมมันตรังสีสารกัมมันตรังสีเป็นที่ทราบกันดีประกอบไปด้วยนะครับรังสีอัลฟาเบต้าและแกมมาอัลฟาอาจจะมีความสามารถในการไอออนไนซ์สูงนะครับแต่ความสามารถในการทะลุทะลวงต่ำหน่อยเทียบกับเบต้าแล้วไอออนไนเซชันสามารถทำได้ดีขึ้นทะลุทะลวงได้มากขึ้นส่วนแกมมาอาจจะไอออนไนเซชันต่ำและทะลุทะลวงได้มากแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทุกอย่างเนี่ยถูกใส่ไว้ในแหล่งกำเนิดที่มีฉลากเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นสารกัมมันตรังสีและที่ใดก็ตามที่มีฉลากหลักการง่ายที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายมากหรืออันตรายน้อยอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่นานแล้วถ้าจำเป็นต้องปฏิบัติงานกับแหล่งกำเนิดกัมมันตรังสีต้องปกป้องตัวเองให้เหมาะสมวิธีการปกป้องตัวเองง่ายมากครับเราใช้ตะกั่วครับนั้นเมื่อไรก็ตามที่มีตะกั่วสามารถป้องกันได้เป็นอย่างดีเราควรจะต้องมีตะกั่วล้อมรอบอยู่เสมออย่างไรก็ดีสารที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการนี้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยแต่ถึงจะปลอดภัยก็ตามเราไม่ควรจะทำอะไรพิสดารกับมันอย่าดมนะครับอย่าเอามาเคลื่อนใส่เพื่อนกันเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนครับหัวข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับนั้นเราจะเห็นได้ว่าในห้องแลบแล้วก็ในบ้านเรือนต่างๆมีปลั๊กที่ประกอบไปด้วย2รูกับ3รูแน่นอนเราอยากจะใช้ปลั๊กที่เป็น3สายหรือว่าเป็น3รูมากกว่าเพราะอันนี้มีการเดินสายดินนะครับแต่วิธีการที่ทุกคนต้องปฏิบัติก็คือเมื่อใดก็ตามที่จะถอดหรือจะใส่ให้จับที่เต้าเสียบนะครับอย่าจับที่สายและถ้าเป็นไม่ได้สายควรจะต้องดึงออกมาให้ตึงนะครับอย่าเอามาขดเพราะในกรณีที่กระแสไฟฟ้าสูงมากๆอาจจะทำให้เกิดความร้อนได้อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่แล้วจะมีฟิวส์นะครับหรือแน่นอนอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็ต่อพ่วงกับไอ้เจ้าสะพานไฟอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอุปกรณ์2ชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ไฟเกิดและทำอันตรายต่ออุปกรณ์ได้แต่อย่างไรก็ดีไม่ได้ป้องกันให้เราอันตรายเกิดอันตรายจากไฟดูดได้ครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คืออย่าเล่นกับไฟนะครับอย่าลองอะไรแปลกๆแล้วอย่าแกะอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตัวเองเป็นอันตรายมากๆแต่อย่างไรก็ดีถ้าในกรณีที่ไม่แน่ใจหรือมีคำถามอย่าเกรงใจที่จะถามอันตรายที่เกิดขึ้นบางครั้งหนีไม่ได้ถ้าเราจำเป็นจะต้องสู้มันจริงๆหลักการครับง่ายมากถีบก่อนเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทำแลบอย่างปลอดภัยทำอย่างมีสติอย่าทำอะไรพิสดารแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการทำแลบที่มหิดลครับขอบคุณครับ